สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะก็ในคลิปนี้ค่ะแอดก็ได้รวบรวมนะคะแนวทางเลขเด็ดสำนักดังไม่ว่าจะเป็นผลงานของข้าวปั้นที่ FC ถามหามานะคะแล้วก็มีดับนินจานะคะกับแอดโซยุสั่งดับแล้วก็มีของแอดซูมาอี้หนูน้ำนะคะอาจารย์สมยศคุณไก่นะคะเจ้าพายุแล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลยเดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้างก่อนอื่นค่ะทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะแล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะเรามาดูของคำชะโนดกันก่อนเลยนะคะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะส่วนแนวทางงวดนี้ชุด2ตัวของคำชะโนดจะให้73นะคะส่วนชุด3ตัวจะให้815ก็จริงๆของเขาตัวเลขไม่เยอะนะคะให้มาแค่1คู่ชุดเท่านั้นเองใครที่ชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นแนวทางได้แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะเรามาต่อกันที่ผลงานของแปะนะคะชุด10หน่วยบนแนวทางงวดนี้จะให้มา3ตัวก็จะมีเลข7เลข9แล้วก็เลข0อันนี้พิกัดมาก็คือ10หน่วยบนนะคะหลักร้อยไม่เกี่ยวแอดก็ขอบคุณของแปะด้วยนะคะเรามาต่อกันที่ของสุมาอี้กันเลยค่ะอันนี้เป็นข้อมูลชุดบนแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข8เลขรองให้เลข3เจาะเลข2ตัวจะมี38 35 30 78 75 70 28 25แล้วก็20ชุดวินของเขาก็จะมีเลข8เลข3เลข0เลข2เลข5แล้วก็เลข7ก็ใครชื่นชอบของแอดซูมาอี้อยู่ก็แคปเก็บเป็นแนวทางได้แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะส่วนผลงานต่อมาจะเป็นหลัก10ล่างของหนูน้ำสมายนะคะก็แนวทางงวดนี้ให้มา3ตัวจะมีเลข6เลข2แล้วก็เลข5อันนี้แอดเห็น FC ถามหามาอยู่เจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้นะคะแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยเนาะเรามาต่อกันที่ผลงานของป้ามณีกันเลยค่ะอันนี้เป็นชุดตารางของเขาแนวทางงวดนี้จะให้เลข1เลข7เลข5เลข8เลข4แล้วก็เลข2ก็ใครที่ชื่นชอบนะคะหรือชอบตัวเลขคู่ไหนยังไงก็ลองเม้นบอกแอดบ้างเนาะเผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะเรามาต่อกันที่ผลงานของเลขติดล่างของยานทิพย์ VIP กันเลยค่ะแนวทางงวดนี้ให้มา4ตัวจะมีเลข2เลข3เลข6แล้วก็เลข8จริงๆข้อมูลชุดนี้แอดก็เพิ่งนำมาลงในช่องงวดแรกนะคะพอดีแอดเพิ่งเจองวดนี้งวดแรกเนาะแอดก็ขอบคุณของยานทิพย์ VIP ด้วยนะคะส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของวิมลพวงน้อยกับอาจารย์สมยศค่ะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะไม่เป็นไรเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดแล้วตัวเลขของอาจารย์ไม่เยอะเลยส่วนแนวทางงวดนี้นะคะฝั่งซ้ายจะเป็นของอาจารย์สมยศชุด3ตัวของเขาจะให้930 038แล้วก็036
ส่วน 2 ตัวก็จะมี 49 36 90 ส่วนฝั่งของวิมลพวงน้อยค่ะชุดสรุปบนจะให้ 427 27 เลขล่างก็คือ 69 ตัวเดียวเลยนะคะแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะเรามาต่อกันที่ของคุณไก่เจ้าพายุกันเลยค่ะแนวทางงวดนี้นะคะเลขเด่นบนของเขาให้เลข2เลขรองให้เลข9ส่วนเด่นล่างให้เลข1ชุด3ตัวก็จะมี294นะคะชุด2ตัวก็จะมี14 18 24 25 29 49 82 85เห็น FC ถามหามาอยู่เหมือนกันสำหรับคุณไก่นะคะยังไงแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะเรามาต่อกันที่ของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงกันเลยนะคะแนวทางงวดนี้เลขเด่นบนของเขาให้เลข0ชุด3ตัวจะให้260 860 417ชุดคู่โต๊ดก็จะมี26 60 17 20แล้วก็47ส่วนข้อมูลเลขล่างเลขเด่นของเขาให้เลข7ตัวเจาะจะมี07 17แล้วก็57ของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงอันนี้ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะเรามาต่อกันที่ของข้าวปั้นกันเลยค่ะที่ FC ถามหามาก็อันนี้อาจจะมัวๆไปนิดนึงนะคะยังไงก็ลองแคปเก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะใครที่ชื่นชอบตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะเรามาต่อกันที่ของโซยุสั่งดับกันเลยค่ะที่ FC ถามหามาอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะดับบนให้มาอันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะสลากออก69ตรงๆเลยส่วนดับล่างที่ให้มาอันนี้ก็ถือว่าผ่านส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วนะคะเรามาดูดับบนกันก่อนตัวเจาะก็จะให้2772 0330 1419 4347 8185 9798 0131 2553 6975แล้วก็56นะคะส่วนฝั่งเลขดับล่างค่ะก็จะให้0550 7887 6996 1441 2332 2192 6334 7647 18แล้วก็89ก็อันนี้เป็นของโซยุสั่งดับนะคะส่วนต่อมาจะเป็นของดับนินจาอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาฝั่งดับล่างก็ถือว่าผ่านตัวเจาะส่วนฝั่งดับบนที่ให้มาอันนี้ก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันนะคะส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยนะคะเรามาดูฝั่งเลขดับล่างกันก่อนของเขาจะให้0550 1661 2332 9669 2772 8778 9449 3883 1441นะคะส่วนฝั่งเลขดับบนค่ะก็จะมี6996 1441 7887 5005 2332 7227 0130 8543 9856ก็เห็น FC ถามหากันมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
แอดเจอแอดก็เลยนำมาแบ่งปันให้เนาะจริงๆข้อมูลงวดนี้มาช้าไปนิดนึงนะคะยังไงแอดก็ขอประทานโทษด้วยแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้เนาะต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะทยอยลงให้นะคะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ